สวัสดีครับผมธนพิพัฒน์คงชูชัยแมนครับตอนนี้ทำงานอยู่ห้องอาหารคุณสาหร่ายโคสาหร่ายของเราเป็นธุรกิจที่ให้บริการลูกค้าสัญจรผ่านลงใต้แล้วก็ขึ้นเหนือเรารวบรวมทุกอย่างไว้ในที่นี้เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่มาใช้บริการของเราอาหารของเรานี่เรามีคุณภาพเราจึงมั่นใจว่าเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ถ้าถามว่าครัวคุณสาหร่ายมีอะไรบ้างผมว่าผมตอบยากนะฮะถ้าเกิดถามว่าไม่มีอะไรบ้างผมตอบง่ายกว่า